ส่วนรอบนี้เนื้อหอมแบบสุดๆกันไปเลยสำหรับนางเอกหน้าหวานอย่างโบเมลดาเพราะว่ามีข่าวซุบซิบลือออกมาให้แซดมีหนุ่มๆลุ่มขายขนมจีบและล่าสุดก็เป็นประเด็นเมื่อมีนักร้องหนุ่มโอมอาสยามแต่งเพลงสารภาพความในใจหรือที่ใช้ชื่อว่าเมลดาเป็นตัวแทนส่งถึงนางเอกสาวซึ่งก็มีเนื้อหาว่าแอบรักสาวเจ้ามานานสุดช้ำที่เห็นเธอต้องเสียใจเพราะว่าผู้ชายคนนั้นฉันจะขออยู่ตรงนี้และก็เป็นกำลังใจให้เธอเสมอถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นซึ่งงานนี้ก็เลยทำเอาสาวโบออกอาการเขินแบบสุดๆไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีคนหนึ่งมาแต่งเพลงนี้ให้พร้อมกับเชิญชวนแฟนๆไปร่วมสนุกสนานฟังเพลงด้วยเท่านั้นยังไม่พอซึ่งล่าสุดคุณแม่ของสาวโบที่ได้ฟังเพลงนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงหนุ่มโอมด้วยว่าเพลงติดหูเพลงนี้เนื้อหาดีมากๆฟังแล้วก็แอบเศร้าขอให้เพลงนี้ดังๆขอบพระคุณหน้าลูกด้านโอมก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับคุณแม่ไปว่าขอบคุณครับเช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่าสามารถผ่านเพลงแบบแมนๆก็ทำเอายิ้มแก้มปรีกันแล้วหรอครับ